วาฬเป็นสัตว์ที่หายใจด้วยปอดด้วยการเก็บออกซิเจนปริมาณมากไว้ในปอดเมื่อใช้ออกซิเจนหมดวาฬจะขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำเพื่อปล่อยลมหายใจออกซึ่งขณะที่ปล่อยลมหายใจออกนั้นจะมีไอน้ำและฝอยน้ำพ่นออกมาจากอวัยวะพิเศษที่อยู่ตรงส่วนหัวเป็นรูกลมๆเหมือนน้ำพุเพราะวาฬมีกล้ามเนื้อพิเศษปิดรูจมูกไว้แน่นเพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าไปในจมูกซึ่งเป็นอวัยวะที่ติดต่อกับปอดโดยตรงส่วนปากนั้นไม่มีทางติดต่อกับปอดและจมูกเลยในวาฬขนาดใหญ่อย่างวาฬสีน้ำเงินสามารถพ่นน้ำได้สูงถึง9เมตรกับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย